จ้าบุญครับนะจัดแล้วสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าบุญขาเท้าเจ้าบุญชอบเล็กไหมเดี๋ยวปาซื้อฟุตบอลให้เราจะซื้อฟุตบอลให้นะครับวันนี้กันแล้วครับป๊าเนี่ยโอ้ยเท้าน่ารักจังเลยวันนี้กันแล้ว 1 2 3มาโอ้ไอ้สุด